ในการนั่งกรรมฐานต่อไป ต่อนี้ไปจะทำแนะนำทำกรรมฐานเรียกว่าภาวนาอันเป็นกิจในพุทธศาสนาต่อไปเรียกว่าการปฏิบัติกรรมฐานหลับตานิดหน่อยแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกกำหนดที่ปลายจมูกที่ลมหายใจผ่านเข้าไปหายใจให้สม่ำเสมออย่าบังคับลมให้มันยาวเกินไปอย่าบังคับลมให้มันสั้นเกินไปอย่าบังคับลมให้มันหยาบเกินไปอย่าบังคับลมหายใจให้มันละเอียดเกินไปให้พอเหมาะพอสมสบายเท่านั้นแล้วต่อไปก็ให้กำหนดลมหายใจหายใจเข้าลมเข้าไปนั้นให้มีความรู้สึกว่าต้นลมอยู่ที่ปลายจมูกกลางลมอยู่ที่หัวใจคือหัวใจปลายลมอยู่ที่สะดือเมื่อหายใจออกมาให้กำหนดว่าต้นลมอยู่สะดือกลางลมอยู่หัวใจปลายลมอยู่จมูกแล้วก็ตั้งใจกำหนดต้นลมกลางลมปลายลมอยู่อย่างนี้ด้วยความมีสติระลึกได้อยู่ด้วยความมีสัมปชัญญะเป็นเปลี่ยนอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไปไม่ต้องคิดอย่างอื่นนี่คือธุระที่จะต้องทำในปัจจุบันนะวันนี้และปัจจุบันนี้ด้วยอย่าคิดไปอย่างอื่นอย่าส่งจิตขึ้นไปข้างบนอย่าส่งจิตไปข้างล่างอย่าส่งจิตไปข้างขวาอย่าส่งจิตไปข้างซ้ายตั้งกายให้ตรงทำจิตให้ตรงอย่าส่งจิตไปอย่างอื่นให้ความรู้สึกติดตามลมหายใจเข้าออกอย่างนี้ต่อไปบางทีมันก็จะเกิดความคิดขึ้นมาว่าทำอย่างนี้ทำให้เป็นอะไรทำให้รู้อะไรทำให้อะไรเกิดขึ้นมีประโยชน์อย่างไรบางทีจิตก็จะคิดเช่นนี้ถ้าคิดเช่นนี้เราก็ตัดมันออกไปเวลานี้ไม่ใช่เพราะหน้าที่ของเราจะคิดอย่างนี้หน้าที่ของเราที่ตรงนั้นก็คือตั้งสติให้ดีตั้งสัมปชัญญะให้ดีตามดูลมต้นลมกลางลมปลายลมเท่านั้นเพราะหน้าที่ที่จะทำปัจจุบันนี้มีเท่านี้ประการที่สองมันก็จะคิดไปว่ารำคาญเสียงรถยนต์รำคาญเสียงเครื่องบินรำคาญเสียงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจว่าเสียงทั้งหลายเหล่านั้นมารบกวนเราอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันถ้ามีความคิดเกิดขึ้นเช่นนี้ก็น้อมเข้ามาว่าเสียงรถไม่ได้มากวนเราเสียงเรือไม่ได้มากวนเราเสียงประชาชนไม่ได้มากวนเราเองไปกวนเขาไม่ได้มากวนเราถ้าเข้าใจว่าเราไปกวนเขา
เราก็ปฏิบัติห้ามจิตของเราเท่านั้นอย่าให้ไปกวนเขาเท่านั้นจิตมันจะรู้จักเมื่อจิตมันรู้จักแล้วมันก็กำหนดลมหายใจเข้าออกต่อไปเท่านั้นตอนนี้ไปลงมือการกระทำได้แล้วท่านผู้เจริญทั้งหลายณโอกาสที่เราทำกรรมฐานจบลงแล้วนี้อาตมาถือโอกาสศึกษาท่านผู้เจริญทั้งหลายว่าเคยรู้จักบางคนก็คงจะรู้จักบางคนก็ยังไม่รู้จักว่าอาตมามาตัวไหนมาอะไรเพื่อต้องการอะไรอาตมาเป็นพระซึ่งทำกรรมฐานมานมนานอยู่ไทยแลนด์หลายสิบปีแล้วกำเนิดที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ได้มีศรัทธาพยายามปฏิบัติมาเข้าวัดพุทธศาสนาตั้งแต่อายุ9 ขวบทีนี้ได้ทำการประพฤติปฏิบัติมาเรื่อยๆมาจนตั้งสาขาอยู่ในไทยแลนด์มีสาขาขึ้นปฏิบัติประมาณ30 แห่งด้วยอำนาจการปฏิบัติมานี้จึงมีลูกศิษย์ในต่างประเทศมีประมาณ9 ประเทศแต่รวมอยู่ที่วัดหนองปะฝึกกรรมฐานประมาณ9 ประเทศได้ไปฝึกกรรมฐานอยู่ที่นั่นได้ไปบวชเป็นพระภิกษุสามเณรในพุทธศาสนาแล้วก็ยังมีทายกทายิกาผู้หญิงผู้ชายทั้งหลายในต่างประเทศเข้าไปเยี่ยมวัดหนองประโพงนั้นมากมายอันนี้ท่านพระสุเมโธนี้ไปจำพรรษาอยู่ที่นั่น10 พรรษาหรือ10 ปีแล้วไปอยู่นานกว่าเขาแล้วก็รู้เรื่องการประพฤติปฏิบัติในพุทธศาสนาพอสมควรเมื่อมีลูกศิษย์ต่างประเทศมากขึ้นมาก็มีชื่อเสียงกิตติศัพท์มากขึ้นจึงเป็นเหตุให้รู้จักกับสถานที่นี้รู้สึกว่าสถานที่นี้มีผู้มาดำเนินการปฏิบัติขึ้นหลายปีแต่มาถึงแบบนี้ก็เดือดขาดพระภิกษุที่จะปฏิบัติมาหลายปีแล้วตัวนี้จึงมีโยมจอดชาร์จกับโยมผู้หญิงอุบาสิกาธิดาได้เดินทางจากกรุงลอนดอนไปสู่ไทยแลนด์และไปดูสถานที่ที่วัดหนองประโพงนั้นแต่ได้พูดถึงสถานที่นี้แล้วก็อยากจะนิมนต์อาตมาดูที่นี่อยากจะให้มาอยู่ปฏิบัติที่นี่อยากจะให้มาฝึกญาติโยมที่นี่ด้วยอาตมาจึงรับปากว่าจะมาดูแต่ไม่รับปากว่าจะมาอยู่ที่นี่เพราะว่ายังไม่คุ้นเคยกับประชาชนทางตะวันตกในลอนดอนนี้ไม่รู้จักประเพณีไม่รู้จักจิตใจไม่รู้จักความเป็นอยู่ไม่รู้จักภาษาอาตมาก็ไม่รับปากว่าจะมาอยู่แต่ก็ต้องมาดูเมื่อมาดูแล้วก็เกิดความรู้สึกหลายอย่างเมื่อมาถึงที่นี้อาตมาเกิดความรู้สึกหลายอย่าง
เกิดความรู้สึกแปลกๆกับสถานที่นี้กับดินฟ้าอากาศกับประเพณีของประชาชนในชาวกรุงลอนดอนเนี่ยจนจะพูดไม่ถูกเลยทีเดียวที่อาตมาเข้ามาสู่เมืองนี้มีความรู้สึกคล้ายๆกับเกิดใหม่เกิดใหม่รู้สิ่งที่ไม่ควรรู้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นปัจจุบันนี้ก็เป็นอยู่อย่างนี้แต่ว่าไม่เคยนึกเลยว่าประชาชนชาวกรุงลอนดอนนี้จะสนใจในพุทธศาสนาไม่เคยนึกเช่นนั้นเมื่อมาถึงแล้วจึงเป็นเหตุให้แปลกใจแปลกใจฉะนั้นอาตมาจึงมีความภูมิใจในกระเรื่องใจอยากให้พุทธศาสนาแท้มาถึงที่นี่ด้วยแต่ก็เป็นของลำบากยากอยู่ด้วยเกินฉะนั้นจึงได้ศึกษากับประชาชนทั้งหลายว่าจะมีความพร้อมเพรียงกันไหมจะยินดีไหมจะพอใจไหมถ้าพระภิกษุมาตั้งอยู่ในที่นี้มารักษาที่นี่ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติต่อไปขั้นแรกตั้งใจเข้ามาสู่กรุงลอนดอนนี้กับพระสุเมโธกับพระเสนาธรรมโมมาดูแลก็จะกลับไปไทยแลนด์ประมาณสักเดือนกว่าหรือ2 เดือนเท่านั้นบัดนี้จึงมาเห็นภูมิประเทศที่นี้เป็นปัจจุบันประเทศเป็นประเทศที่สมควรทุกสิ่งทุกอย่างดินฟ้าอากาศความเป็นอยู่แต่ขาดอย่างเดียวขาดยังไม่มีนักปราชญ์ที่มาจะแนะนำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาอย่างแท้จริงฉะนั้นอาตมาจึงตกลงใจแล้วว่าจะให้พระสุเมโธอยู่นี่ก่อนกับพระเถนะธรรมโมอยู่ที่นี่ดูก่อนเพื่อจะเป็นประโยชน์ในที่นี้ด้วยส่วนตัวอาตมานั้นมีธุระจำเป็นมากจะต้องกลับไปไทยแลนด์ซะก่อนเพื่อจะได้ทดลองอยู่ที่นี่ซะก่อนแต่ว่าพระสงฆ์ที่ปฏิบัติทั้งหลายที่จะให้อยู่นี้เป็นพระกรรมฐานคือเป็นผู้ปฏิบัติโดยตรงเป็นผู้มากน้อยเป็นผู้สันโดษเป็นผู้ไม่มากมากเป็นผู้เลี้ยงง่ายๆไม่เลี้ยงยากแต่ก็ต้องสำหรับที่คนยังไม่รู้จักก็เป็นของยากแต่ท่านกินง่ายแต่ท่านนอนง่ายอยู่ง่ายถ้าคนไม่รู้จักจนกว่าว่าพระธรรมทูตในเมืองไทยที่พระเถระส่งมาในที่นี้ไม่กล้าทำถึงนั้นไม่กล้าทำเหมือนพระพุทธเจ้าไม่กล้าทำในหลักพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเช่นการเที่ยวบิณฑบาตจะใช้เป็นขอทานถ้าธรรมทูตที่ยังไม่เคยปฏิบัติมาก็กลัวไม่อายไม่ได้ทำฉะนั้นการบิณฑบาตในกรุงลอนดอนนี้จึงไม่มีตลอดมาถึงวันนี้ความเป็นจริงการบิณฑบาตนี้มีมาจากข้างพระพุทธเจ้าของเราเกิดมาจากอินเดียการบิณฑบาตเดี๋ยวนี้อินเดียการบิณฑบาตก็ไม่มีหรือมีน้อยเพราะว่าเสื่อมการปฏิบัติคนมันเสื่อมไม่ใช่ว่าศาสนามันเสื่อมฉะนั้นการบิณฑบาตนี้จึงไม่ปรากฏ
โดยมากทุกวันนี้ตั้งวัดขึ้นมาจะต้องมีมูลนิธิจะต้องเรียกรายเงินทองกันมาเป็นก้อนหนึ่งเป็นมูลนิธิเพราะไม่ต้องไปบิณฑบาตก็เลยเกิดเป็นความยุ่งยากขึ้นมาเบียดเบียนญาติโยมทั้งหลายให้ยุ่งไปแล้วก็คนก็หมดศรัทธาเพราะเราไม่ปฏิบัติการบิณฑบาตถ้ามีการบิณฑบาตแล้วมูลนิธิที่จะตั้งขึ้นมานั้นไม่จำเป็นตอนเช้ามาพระมีบาตรแล้วก็อุ้มบาตรบิณฑบาตไปเรื่อยๆก็ไม่ขอโดยวาจาโดยเดินไปเรื่อยๆโดยความสงบอย่างนัดน้องประพงหรือที่ไทยแลนด์นั้นตอนเช้าไปบิณฑบาตแล้วโยมใครจะมีอาหารมายืนอยู่หน้าบ้านให้ข้าวสักก้อนหนึ่งผลไม้สักใบขนมปังจะชิ้นหนึ่งเอาเรื่องไอ้คนนี้จะให้หลายคนเข้าไปขณะเล็กน้อยวันนึงจะเสียค่าไปสักทีหนึ่งหรือต้นจะสักใบหนึ่งแล้วขนมสักชิ้นหนึ่งเท่านั้นหลายคนเดินไปเดินไปมาก็พอทำแล้วไม่จำเป็นถ้าหากว่าคนยังไม่รู้ก็เดี๋ยวคนขอทานแต่ว่าไม่ใช่คนขอทานเพราะว่าคนเราที่จะอยู่ไปนี้ก็เพราะอาหารได้ฉันอาหารไม่เป็นอยู่ชีวิตก็ยังมีอยู่เมื่อชีวิตยังอยู่ก็สอนประชาชนได้สอนประชาชนให้สร้างเป็นงานความดีขึ้นได้สอนธรรมะให้ผู้จะฟังธรรมะก็ต้องมีอาหารเป็นเครื่องอาศัยอยู่ถ้าไม่มีอาหารก็ฟังธรรมะไม่ได้อันนี้ถ้าไม่มีอาหารเลี้ยงจะอธิบายธรรมะสอนประชาชนไม่ได้แต่ท่านเอามากได้มาแล้วก็ฉันพอแล้วก็ไปไม่เก็บไว้อาหารเก็บได้ไม่ได้เดี๋ยวเป็นเรื่องมีญาติโยมเขาเก็บไว้เท่านั้นแล้วก็ฉันมื้อเดียวอีกเรื่องรวมในบาตรเดียวฉันมื้อเดียวพระทั้งหลายเราไม่เป็นพระที่แปลกๆครับยังอาตมาเดินทางมาจากไทยแลนด์มาสู่กรุงลอนดอนนี้ไม่มีสตางค์ที่จะเป็นค่าจ้างที่ตัวเครื่องบินมาเขาก็ถวายให้นั่งมาทางพระพุทธโธเขาก็ญาติโยมเขาก็ให้มาส่วนตัวของพระพุทธโธเสมาธโมทุกพระที่อยู่วัดกระพงสตางค์ในย่ามไม่เคยไปขอใครไม่เคยไปขอใครไม่เคยไปร้องขอใครไม่เคยไปเรียอะไรายเงินทองในหมู่บ้านต่างๆไม่เคยทำการซื้อขายไม่เคยทำการหาเงินแต่เป็นผู้ปฏิบัติโดยมากอยู่ในป่าไม่เคยเกี่ยงก้านกับใครนี่เป็นประเพณีของพระพุทธเจ้าถ้าหากว่ามาอยู่พระโยมจะมีความรู้สึกอย่างไรวันนี้จะมาเลยพูดเรื่องพระให้ฟังว่าจะเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงนะถ้าญาติโยมทุกคนต้องการพระอย่างนี้ก็อาตมาจะให้พระอยู่ปฏิบัติและพยายามส่งมาให้สถานที่นี้เป็นสถานที่ปฏิบัติขึ้นบางทีอาตมาจะมาจับพรรษาด้วยก็ได้การกระทำเช่นนี้เราจะไปเห็นพระมาในกรุงลอนดอนนี่ทุกมาจากไทยแลนด์นะพระมาจากไทยแลนด์นะอย่าเข้าใจอย่างอื่นนะบางองค์ก็มาทำความวุ่นวายให้ดีพุทธศาสนานั้นไม่ใช่บุคคลนั้นไม่ใช่ศาสนาศาสนานั้นไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ศาสนาศาสนานั้นไม่เสื่อมดีตลอดเวลาที่พระมาปฏิบัติศาสนาไม่ถูกจึงไม่เป็นหน้าเรื่องใสจึงไม่แนะนำญาติโยมทั้งหลายให้มีความทุกข์ใจน้อยลงได้ฉะนั้นบางคนก็จะเห็นว่า
เมืองไทยมีพระพุทธศาสนาบางองค์พระในเมืองไทยมาทำไม่ดีก็ไปโทษพุทธศาสนาโทษพุทธศาสนาไม่ได้ศาสนาไม่เป็นอย่างนั้นอันนั้นมันเป็นคนจึงเรียกว่าคนไม่ใช่ศาสนาศาสนาไม่ใช่คนศาสนาเปรียบกันเองว่าเหมือนกันกับเกลือมีความเค็มอยู่ตลอดเวลาถ้าใครไปกินเกลือก็ยังเค็มอยู่ถ้าคนไม่กินเกลือก็ไม่เค็มฉะนั้นพุทธศาสนานี่จึงเสื่อมไม่ได้คนเสื่อมต่างหากไม่ใช่ศาสนามันเสื่อมบางคนก็จะเห็นพระในไทยเดินมาปฏิบัติมากระทำไม่ดีแล้วก็ไปโทษพุทธศาสนาคล้ายๆกับว่าคนที่มาไปกินเกลือก็ไปโทษว่าเกลือไม่คิดอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันไอ้ความเป็นจริงไอ้ความเค็มของเกลือมีอยู่ตลอดเวลาถ้าหากมีคนเอาเกลือไปกินก็ไม่ตกความเค็มมันก็ปรากฏขึ้นมาพุทธศาสนาก็อย่างนั้นพุทธศาสนานี่คือสอนจิตใจให้สบายสอนจิตใจไม่ให้เป็นทุกข์เรื่องพุทธศาสนานี้วันนี้ถึงเล่าอะไรให้ฟังถ้าโยมยินดีถ้าโยมเห็นเรื่องอาตมาก็จะส่งภิกษุสามเณรมาตั้งข้อปฏิบัติให้ที่นี่เจริญขึ้นในการปฏิบัติแต่จะต้องไปบิณฑบาตขอทานหรือโยมมีความรู้สึกอย่างไรบ้างถ้าเจอบิณฑบาตถ้าคนขอทานแปลกกันไหมอาตมายินดีเห็นประชาชนในชาวกรุงเมืองดอนนี่เหมือนกับพี่น้องถ้าก็คือว่าจะเปรียบในฟังว่าดินก็ดีนะทำผลไม้ก็ดีแต่ไม่มีใครมาปลูกก็ไม่มีใครมาทำสวนอย่างนั้นก็จะดูประเพณีพอสมควรจิตใจคนก็ดีสถานที่ก็ดีอะไรดินฟ้าอากาศก็ดีสมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งหมดแต่ว่าไม่มีใครมาสั่งสอนพระศาสนาให้เข้าใจให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปกว่านั้นมันก็ไอ้พันธุ์ผลไม้ก็ดีดินก็ดีจะไม่มีใครปลูกอาตมามีความรู้สึกอย่างนั้นดีไหมโยมไม่รู้เป็นไงจะเอาพระมาประกาศศาสนาสร้างเป็นที่นี่ดีไหมอยู่วัดพระพงศ์เราถึงเราไม่เคยเข้าใจเรื่องอินทบาทนะไม่เคยได้เห็นประโยชน์เพราะไม่เคยได้ข้ามอยู่วัดพระพงศ์หลายชุดเนี่ยมีอาหารถวายพระแล้วก็มีอาหารเหลือก็ทานอาหารมันด้วยแล้วก็ได้ผลดีให้มามีประโยชน์มากนั่นแหละแสดงความยินดีให้พระมาตั้งประเพณีเดินบาทในจุดนี้แล้วก็กลัวจะการที่อาหารจะไม่ดีเท่าไหร่เราฝึกใหม่ๆมันก็อย่างนั้นแหละฝึกใหม่แต่ยังทำได้นั่นมันเป็นจิตนี่ดีมากที่สุดเลยจะพยายามทำแล้วก็ทำกับกลุ่มคนส่วนน้อยจะหาส่วนมากตาเห็นเนี่ยจะดีขึ้นถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วอยู่ที่นี่ก็ไม่ลำบากกับญาติโยมทั้งหลายถ้ามีมูลนิธิแล้วก็มันจะลำบากจะทำเงินเป็นก้อนหนึ่งมันลำบากเหมือนกันกับไม้ทอดใหญ่ๆแล้วแบกมันก็หนักถ้าเรามาผ่าเป็นขีดออกไปก็จับไปคนละเดียวกันไหนก็ไม่หนักการให้อาหารการประจันของพระคนเป็นการถ้าเอามารวมเป็นมูลนิธิมันจะยากกันกับลำบากมันไม้ท่อนใหญ่ๆแบกคนเดียวมันก็หนักเอาว่าผ่าเป็นขีดให้คนน้อยๆตรงนั้นก็ไม่ลำบากเคยมีใครมาบิณฑบาตนี่ไหมเคยมีไหมใครเคยเห็นไหมมีพระบิณฑบาตเอาไหมที่นี่หรือเอาเป็นประวัติศาสตร์ทีเดียวให้เป็นประวัติศาสตร์ไม่หยุดเลยนี่ก็ต้องทำเรื่องติดต่อกันเรื่อยเป็นประวัติศาสตร์เลย
นี่เป็นไงนี่ตำรวจไปจับในผิดกฎหมายไหมผิดกฎหมายนะนี่ไม่ใช่มันถ้าหากเราทำแล้วมันมีประโยชน์นะในเราจะตอนท้ายุทธศาสตร์มาใส่บาตรไปทำงานใส่บาตรไปทำงานใส่บาตรไปทำงานไม่เสียการเสียงานเลยมันมีเวลาวันนี้ตอนเย็นมาจะมีโอกาสมาทำสมาธิกันไม่ต้องตามมาส่งถึงที่นี่อาหารน่ะตักบาตรตอนเช้าจัดไว้แล้วครับเกี่ยวข้าวไปจะเอากันกี่เวลาเอากันกี่โมงก็ไปทำไส้แล้วก็ไปทำงานกันเลยสะดวกมากถ้าพูดนี้ก็ไม่ได้ทำอาหารตอนเช้าเราก็ต้องพยายามทำเลยว่านี่เมื่อเราจะปฏิรูปขึ้นให้มันดีขึ้นเลยว่าเราไม่ทำแล้วแต่พยายามทำไว้มันไม่ยากหรอกไม่รู้เขาเคยไปทำอาหารถวายพระอยู่ที่วัดหลวงพ่อปู่เนี่ยฝึกมาแล้วยิ่งสะดวกอย่างนี้ธรรมะพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ว่าการมะสุขันธิกานิโยโคอัตตะจิระมัฏฐานิโยโคสองประการนี้พระพุทธเจ้ามันให้ติดอยู่แต่ความสุขทางกายความสุขทางใจเป็นการมะสุขันธิกานิโยโคอัตตะยิระมัฏฐานิโยโคเป็นความทุกข์ทางใจมันจะเป็นความทุกข์ทางกายทางสองอย่างนี้พระพุทธเจ้ารู้เข้ามาอย่าไปติดในความสุขจนลืมตัวอย่าไปติดในความทุกข์จนลืมตัวถ้าไปติดในความสุขก็ไม่สงบไปติดในความทุกข์ก็ไม่สงบเพราะว่าความสุขนั้นก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งในความทุกข์นั้นก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งนี่ฉะนั้นเนี่ยความสุขทุกข์สองอย่างเกิดขึ้นมาแล้วท่านพยายามเอาจิตพิจารณารู้ว่าทุกข์นี่มันก็ไม่แน่สุขนี้มันก็ไม่แน่ยังไงมีสุขแล้วบางทีมันก็ทุกข์เกิดขึ้นมาอีกมีทุกข์แล้วบางทีก็สุขเกิดขึ้นมาอีกมีสุขแล้วบางทีทุกข์ก็เกิดขึ้นมาอีกเป็นเช่นนี้ตลอดไปจนถึงวันที่สุดของชีวิตของเราทุกคนเนี่ยเคยมีความทุกข์ไหมแล้วก็เคยมีความสุขไหมเคยมีสุขมันหายไปไหมเคยมีทุกข์มันหายไปไหมหรือมันสุขอยู่ตลอดเวลาหรือมันทุกข์อยู่มันเปลี่ยนแปลงนะนี่คือธรรมะดีจิตของเราก็ได้ถ้าหากว่ามันเป็นอยู่อย่างนี้ถ้าหากว่ามันเป็นอยู่อย่างนี้เราก็ไม่ถึงความสงบไม่รู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้าถ้าหากว่าเรามาอดทนมีความทุกข์เกิดขึ้นก็อดทนพอสมควรมีความสุขเกิดขึ้นก็อดทนพอสมควรรู้สิ่งทั้งสองอย่างนี้ทุกข์เกิดขึ้นมาก็รู้ว่านี่คืออันตรายทุกข์เกิดขึ้นมานี่ก็คืออันตรายอันตรายแก่ใจของเราเนี่ยของเรานั้นทุกข์เป็นอันตรายทุกข์เกิดขึ้นมาอันตรายอันนี้พวกเราทั้งหลายไม่เห็นดังนั้นทุกข์เกิดขึ้นมาอันตรายทุกข์เกิดขึ้นมาไม่อันตราย
ว่าไม่เป็นคนนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยแต่ไม่เปลี่ยนแปลงกันนะที่เดือดไม่หมดปัญญาไม่เกิดในความเป็นจริงนั่นน่ะความทุกข์เนี่ยไม่มีเจ้าของนะสุขก็ไม่มีเจ้าของเป็นสักแต่ว่าธรรมะอันหนึ่งเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับของมันไปมันก็ดับไปเรียกว่าความเกิดดับของธรรมะก่อนเราจะทุกข์ก็เพราะเราไปเป็นเจ้าของไปเป็นเจ้าของทุกข์ไปเป็นเจ้าของสุขในความเป็นจริงเนี่ยทุกข์นั่นไม่มีเจ้าของสุขก็ไม่มีเจ้าของเราไม่รู้เรื่องเลยก็เลยเห็นทุกข์เกิดขึ้นมาก็นึกว่าเราเป็นเจ้าของทุกข์สุขเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นเจ้าของสุขมันก็ไม่สบายเท่านั้นเองดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไปเป็นเจ้าของทุกข์อย่าเป็นเจ้าของสุขสุขทุกข์นั้นจักแต่ว่าทำมันเกิดแล้วหายไปหายก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็หายไปมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นถ้าใครไปเป็นเจ้าของสุขเจ้าของทุกข์คนนั้นไม่สบายก็ต้องพิจารณาอย่างนี้ปฏิบัติจึงถึงธรรมะกรรมฐานจึงเกิดจึงมีปัญญาจะต้องอดทนจะต้องมีความเพียรจะต้องพิจารณาดังนั้นต้องให้คิดเช่นนี้เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วทุกข์เกิดแล้วหลับไปสุขเกิดแล้วหลับไปไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นเจ้าของในความเห็นเช่นนี้ถูกแล้วถูกแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิถ้าเราทุกข์เกิดขึ้นมาเราเป็นเจ้าของทุกข์เป็นสัมมาทิฏฐิสุขเกิดขึ้นมาเราก็เป็นเจ้าของสุขเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดไม่ถูกต้องปฏิบัติไม่ถูกปฏิบัติไม่ถูกปฏิบัติผิดดังนั้นปฏิบัตินี้จะต้องมีความอดทนมีความพิจารณาให้มันถูกทางมันก็เดินไปถึงที่สุดจิตก็สงบง่ายปัญญาก็เกิดขึ้นง่ายความเห็นเรื่องแรกนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเราเห็นว่าสุขเป็นสุขของเราเป็นของเราทุกข์ก็เป็นของเราอย่างนี้ทำกรรมฐานไม่ได้ไม่เกิดนิดหน่อยเดี๋ยวมีอะไรอีกไหมเกินจะหมดเวลาแล้วมีอะไรอีกไหมใครมีอะไรก็ให้โอกาสพูดเฉพาะในการกระทำจิตในการปฏิบัตินี้ไม่พูดเรื่องอื่นพูดเรื่องการปฏิบัติของจิตในนี้ให้สงสัยในตรงนี้เรื่องวิชาก็เยอะมากเลยนั่งสมาธิทุกวันมีแต่ความสงบแล้วนะนั่งคิดนาทีนั้นมีความสงบจริงๆแต่วันนี้มีอาการวุ่นวายทางนั้นเหมือนดูจัดมีเรื่องตัดเที่ยงการทุกการตลอดไม่มีความสงบสักนิดหนึ่งในวันนี้จะเป็นอย่างนี้ทำไมนั่นเรียกว่าอนิจจังมันเป็นของไม่แน่นอนบางทีก็สงบบางที่ก็ไม่สงบอันนี้วิปัสสนายังไม่เกิดอย่างเต็มที่เราต่อไปอีกมันก็มีความสงบมาอยู่อย่างนี้อันนี้เรียกว่าอนิจจังเป็นของเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาดังนั้นท่านจึงอย่าให้ไปเป็นเจ้าของมันอย่าไปเป็นเจ้าของความสงบอย่าไปเป็นเจ้าของความวุ่นวายวันหลังถ้ามันเกิดขึ้นมาอย่างนี้พิจารณาใหม่นี่พิจารณาผิดแล้วไม่ถูกทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะโยมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นมันจึงทุกข์โยมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นมันก็เลยทุกข์ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็เป็นวิภวะตัณหาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นโยมก็เลยทุกข์อย่างนั้นมันจึงเป็นอย่างนั้นความสงบกับความวุ่นวายนี่มันเป็นอันตรายเหมือนงูเห่า
มันงูเห่าถ้ามันเลื่อยมาเรื่อยไปถ้าปล่อยให้มันไปมันก็ไม่ทำใครถ้ามันปล่อยไปเหมือนงูเห่าเราไปตะคุบมันเนี่ยเราจะชกกับมันนั่นตะคุบมันจะชกมันนั่นมันจะสุขกระทุกข์นั่นแหละถ้าโยนไปเป็นเจ้าของสุขเจ้าของทุกข์เมื่อไรมันเป็นอันตรายมันชกเอามันก็งูเห่าถึงแม้วันจะเป็นอันเป็นสารพิษก็จริงมันแต่เราไม่ไปตะคุบมันจะไม่ชกเราเมื่อมันไม่ชกเราพิษมันก็ไม่มีก็มีอยู่กับงูไม่มีในตัวของเราไม่เข้ามาร่างกายของเราวันหลังพิจารณาใหม่พิจารณาผิดนี่มันเกิดอย่างนี้ยังไม่รู้มันเลยปัญญาอย่างน้อยอย่างนั้นใช่เลยอย่างนั้นให้นั่งสมาธิอยากนั่งน้อยแต่อยากนั่งให้มากก็นั่งในที่นิ่งๆมีบอกไม่อยากนั่งในที่ชื้นแข็งไม่อยากจะนั่งอย่างนั้นก็ปัญญามันก็ไม่เกิดอย่างนี้แหละมันทุกข์อยู่เรื่อยๆฉะนั้นต้องพยายามใหม่นะต้องพยายามใหม่นี่ตั้งเพียรให้มากๆขึ้นถ้าว่าจิตใจของเรามันชอบความสุขนั่งนิดเดียวก็พอแล้วนั่งเบาะนั่งฟูกนิ่มๆก็สบายแล้วเท่านั้นนะมันจะเห็นธรรมะอะไร มันไม่ได้จะผิดจะถูกเท่านั้นแหละมันเป็นแค่อย่างนั้นจิตของคนเราเป็นอย่างนั้นภายในที่มีทางความเข้าใจใหม่นะโยมนะทางความเข้าใจใหม่ทุกๆคนการทำกรรมฐานมันจะดีขึ้นถ้าเอาความเห็นจะขอมันก็ถอยมาเรื่อยพวกประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยกำลังมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเพื่อให้เกิดความทุกข์ขึ้นในใจของตนเนี่ยความทุกข์เกิดขึ้นในใจของตนก็คนคิดหาทางที่จะพ้นทุกข์สิ่งที่จะพ้นทุกข์นั้นก็คือสิ่งที่ไม่มีทุกข์เราปฏิบัติหาสิ่งที่ไม่มีทุกข์ปฏิบัติหาสิ่งที่หมดทุกข์จึงจะพ้นจากทุกข์ทั้งหลายก็พากันเห็นอยู่แล้วเช่นว่าการร่ำรวยมันจะพ้นทุกข์มันก็พ้นทุกข์ไม่ได้การเรียนวิชามากทุกอย่างจะให้พ้นทุกข์มันก็พ้นทุกข์ไม่ได้เพราะเหตุว่าวิชาทั้งหลายเหล่านั้นมีความเกิดแก่เจ็บตายครอบงำอยู่จึงพ้นทุกข์ไม่ได้พวกเราทั้งหลายจึงวกวนมาหาความพ้นทุกข์ในทางพุทธศาสนาวกมาในทางพุทธศาสนานี้ก็ยังไม่มีใครรู้จักเมื่อวกวนมาในทางพุทธศาสนานี้ก็ยังมีใครจะรู้จักว่าอะไรเป็นอะไรด้วยจึงพากันแสวงหาปฏิบัติก็ตกลงว่าพวกเราทั้งหลายนั้นยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจะพ้นจากทุกข์เนี่ยเราจะปฏิบัติด้วยตนเองก็ไม่รู้จักทางปฏิบัติเมื่อหากว่าเราจะอาศัยครูอาศัยอาจารย์เป็นผู้นำนั้นก็ไม่รู้ว่าใครจะปฏิบัติถูกหรือผิดอย่างแน่นอนเช่นการทำกรรมฐานทุกวันนี้บางอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องทำสมถะกรรมฐานมันช้าบางท่านก็บอกว่าต้องทำสมถะกรรมฐานจึงถูกบางท่านก็บอกว่าเรียนวิปัสสนาเลยไม่ต้องลำบากอย่างนี้เป็นต้นคนก็เข้าใจว่าถ้าจะเรียนวิปัสสนานั้นจะต้องเรียนมากๆจะต้องมีความรู้มากๆ
จะต้องจบพระไตรปิฎกจึงจะปฏิบัติได้บางอาจารย์ก็ให้ความเห็นว่าถ้าเราปฏิบัติแล้วไม่ต้องเรียนให้มากก็ได้อันใดมันผิดแล้วก็เลิกมันเสียอันใดมันถูกแล้วก็ปฏิบัติตามก็พอแล้วปัญหาอย่างนี้หนักใจกับพวกเราทั้งหลายที่จะแสวงหาทางพ้นจากทุกข์ทำกรรมฐานเป็นต้นบางคนก็ตอบว่าต้องเรียนอภิธรรมไม่เรียนอภิธรรมทำกรรมฐานไม่ได้เช่นนี้เป็นต้นยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนออย่างนี้เป็นต้นเป็นเรื่องที่วุ่นวายกับพวกเราท่านทั้งหลายที่จะปฏิบัติเป็นส่วนมากอยู่นั้นจึงเกิดปัญหาความถกเถียงกันขึ้นว่าของฉันถูกของเธอผิดวุ่นวายอยู่ตลอดทุกวันนี้การเป็นจริงนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไม่เป็นเหตุให้วุ่นวายถึงอย่างนั้นแต่พวกเราทั้งหลายก็มาคิดขึ้นเองเรื่องจิตอันประกอบไปด้วยความโลภประกอบไปด้วยความหลงมันจึงมีความยุ่งยากอย่างนี้ไอ้ความคิดของตัวเองนั้นก็คิดไปอย่างหนึ่งพระพุทธองค์ท่านจึงตรัสว่าดูก่อนท่านดูก่อนท่านการประพฤติปฏิบัตินั้นให้ท่านรู้จักว่าให้ท่านทิ้งอดีตเสียทิ้งอนาคตเสียที่จะมาอยู่ในปัจจุบันนี้เองไม่ต้องตามไปเพราะว่าทำในอดีตเกิดในอดีตแล้วมันจะดับไปในอดีตทำอนาคตก็ยังไม่มาถึงมันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันก็จะดับไปอนาคตทำปัจจุบันนี้ท่านพิจารณาในปัจจุบันธรรมนี้เกิดขึ้นปัจจุบันนี้มันจะดับไปในปัจจุบันนี้เมื่อท่านได้รับฟังธรรมของพระพุทธเจ้าท่านก็กำหนดอดีตก็วางไปอนาคตก็วางที่พิจารณาธรรมอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นความลังเลของท่านก็เลยหมดไปสิ้นไปเพราะว่าปัจจุบันนี้ที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นผลของอดีตอยู่แล้วที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นเหตุอนาคตอยู่แล้วฉะนั้นท่านจึงพิจารณาธรรมะในปัจจุบันทั้งเหตุทั้งผลในที่อันเดียวกันนี้ในปัจจุบันนี้เห็นความสุขเกิดขึ้นมาแล้วมันก็หายไปเห็นความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วมันก็หายไปเห็นความเกิดดับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาท่านจึงพิจารณาจิตอยู่ในปัจจุบันวางอดีตแล้วก็วางอนาคตพิจารณาธรรมในปัจจุบันนี้เอาจิตนี้พิจารณากายเอาจิตนี้พิจารณาจิตก็เห็นความเกิดดับอยู่ในปัจจุบันนั่นเองสงสัยของท่านก็เหี่ยวแห้งไปหายไปเพราะท่านเห็นธรรมในปัจจุบันที่เกิดดับนี่เรียกว่าธรรมของพระพุทธเจ้าไม่มากเราผู้มีความหลงมีกิเลสตัณหามากก็คิดมากปรุงมากไอ้ความเป็นจริงของไม่มากเราไปทำให้มันมากเท่านั้นมันไม่ยุ่งหลักใหญ่ๆทั้งหมดในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสิ่งที่มันเป็นกิเลสนั่นก็คือโลภะโทสะโมหะ3ประการนี้เท่านั้นกิเลสทั้ง3ประการนี้มีโมหะเป็นมูลเป็นต้นเหตุโลภะโทสะจึงเกิดมาตามสิ่งที่จะปฏิบัติทำลายกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็คือสิกขา3คือศีลสิกขาสมาธิสิกขาปัญญาสิกขาทั้ง3ประการนี้ศีลสิกขานี้เพื่อ
ปฏิบัติให้เกิดความรู้จักผิดชอบสิ่งอะไรที่มันผิดเกิดขึ้นทางกายวาจาก็ละสมาธินั้นทำจิตให้สงบให้เป็นสมาธิเพราะว่าความวุ่นวายออกจากกายวาจาเราแล้วจิตก็สงบเมื่อจิตสงบแล้วเป็นต้นปัญญามันก็เกิดเมื่อปัญญาเกิดแล้วเป็นต้นก็พิจารณาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีร่างกายแล้วนี่เป็นต้นให้เห็นความเกิดดับรูปธรรมอยู่เสมอเช่นรูปธรรมก็คือสกุลร่างกายเราทุกส่วนนี้นามธรรมก็คือความรู้สึกนึกคิดของเรานี่เองรวมกันอยู่ทั้งกายและจิตนี้อันนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาและพิจารณารูปธรรมนามธรรมทั้งสองประเภทนี้รวมลงเป็นอันเดียวคือเอโกธรรมโมเป็นธรรมที่ไม่แน่นอนไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเห็นโทษของความเกิดเห็นโทษของความแก่เห็นโทษของความตายอยู่ในใจภายในจิตก็เกิดสลดเกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากหาทางที่จะมาเกิดอีกแล้วเพราะว่าเป็นทุกข์ทนได้ยากเมื่อเป็นเช่นนี้จิตก็พยายามฝักใฝ่หาทางที่จะพ้นจากทุกข์ต่อไปเมื่อนั้นจิตจะมีความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดเมื่อจิตมีความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดเพราะเห็นโทษของรูปธรรมนามธรรมแล้วอุปทานความมั่นหมายก็ไม่มีเมื่ออุปทานมั่นหมายไม่มีเป็นต้นก็ไม่มีอะไรจะก่อให้ทุกข์เกิดขึ้นมาอีกได้การกระทำของเราที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ให้พยายามทำติดต่อกันบ่อยๆจนให้เกิดความรู้สึกขึ้นมาในจิตใจของเจ้าของนั้นบัดนี้จะถูกหรือผิดยังไม่รู้ทุกคนเมื่อจิตใจมันเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดไม่ยึดมั่นถือมั่นในกองสังขารทั้งหลายเหล่านี้จึงจะรู้เรื่อยเป็นเองเป็นปัจจัตตังเวทิตโพได้ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายที่มาประชุมปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วไม่ต้องสงสัยบางคนอาจจะสงสัยว่าทำมานานแล้วก็ไม่เห็นมันพ้นทุกข์คิดอย่างนี้ก็ได้ให้เปรียบเหมือนบุรุษที่สีไฟความร้อนยังไม่สมรุ่นกันไฟมันก็เกิดไม่ได้มันอาจเป็นอย่างนั้นฉะนั้นอย่าสงสัยในการประพฤติปฏิบัติอันนี้ขอให้พวกท่านทั้งหลายมีศรัทธามีความเชื่อและจะมีปัญญาทำไปให้เป็นปฏิปทาต่อไปหลังนั้นจงถอนทิฏฐิคือความเห็นว่าการเรียนมากๆรู้มากๆนั้นพ้นทุกข์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในกายกับจิตของเจ้าของนี้รู้เท่ากันเป็นจริงแล้วปราศจากอุปทานเท่านั้นก็พ้นทุกข์ได้จะให้โยมทุกคนเข้าใจว่าความสุขเกิดขึ้นในใจนั่นก็เป็นอันตรายความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจนั่นก็เป็นอันตรายไอ้ความรักที่เกิดขึ้นจากใจเรานั่นก็เป็นอันตรายความสุขที่เกิดขึ้นจากใจเรานั่นก็เป็นอันตรายทั้งนั้นถ้าเห็นเช่นนี้แล้วให้เราสุขนี้ทุกข์นี้รักนี้เกลียดนี้เป็นของอะไรเนี่ยเป็นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นแล้วก็ปล่อยวางเรียนเท่านี้รู้เท่านี้ตามเป็นจริงแล้วก็จบแล้วก็พ้นจากทุกข์เท่านั้นไม่มากอันนี้มาพูดถึงธรรมะของพระพุทธองค์แล้วไม่เป็นของมากไม่เป็นของน้อยอันนี้แหละวันนี้เอาให้โยมไปพิจารณาให้พิจารณาจิตพิจารณากายกับจิตกายนี่เป็นอย่างไรจ
เที่ยงไหมแน่นอนไหมจิตนี้แน่นอนไหมหรือไม่แน่นอนไหมดูจิตนี้จนกว่าจิตของเราจะเห็นในจิตปัญญาเกิดขึ้นในจิตเห็นกายกับจิตนี้เป็นอย่างนี้เห็นกายกับจิตนี้เป็นอย่างนี้เป็นของไม่แน่นอนอย่างนี้เมื่อความเห็นเกิดขึ้นเช่นนี้จิตเราก็เบื่อจิตเราก็หน่ายเมื่อจิตเราเบื่อเมื่อจิตเราหน่ายเราก็หาทางพ้นออกจากทุกข์เท่านั้นการแสดงธรรมให้ความรู้ความเห็นให้ปัญญาเกิดกับจิตของโยมทุกคนต่อนี้ไปก็เวลามันจะหมดแล้วก็เป็นเวลาที่จะถามปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นจะไม่ไปจิตเบ็ดแค่นั้นมันไปกินเบ็ดไปมันไปกินเหยื่อถ้ามันรู้จักว่าเบ็ดมันปลามันไปกินเบ็ดแบบรู้จักเบ็ดไหมทีนี้ปลาไปกินแล้วไอ้เบ็ดมันเกี่ยวปากมันเนี่ยไม่ดุนะทำไมปลามันจึงจะทำอย่างนั้นรู้ไหมปลามันเข้าใจผิดมันปลาเข้าใจผิดมีฤทธิ์อย่างนั้นถ้าปลามันรู้จักว่าเป็นอันตรายอย่างนั้นปลามันก็ไม่กินเด็ดนี่เราเป็นผู้ภาวนาแล้วก็ต้องพิจารณาบางทีปลามันเห็นรูปแล้วก็ชอบมันก็เด็ดเหมือนกันนะฟังเสียงแล้วก็ชอบก็เป็นเด็ดเหมือนกันนะจมูกเรื่องกลิ่นมันก็ชอบแล้วก็ไปจิตกลิ่นมันก็เป็นเด็ดเหมือนกันนะดิ้นรสแล้วก็ไปริมจิตรสนั้นอันนั้นก็เป็นเด็ดไอ้โพธาภาถูกต้องทางกายนั้นก็เป็นเด็ดเหมือนกันแต่มนุษย์ทั้งหลายเห็นว่าเป็นของสนุกสนานไม่รู้เรื่องฉะนั้นจึงไปติดอยู่ในตามคุณในรูปในเสียงในกลิ่นในรสจนเป็นเหตุให้เราวุ่นวายเป็นทุกข์ในใจนี่เพราะอะไรเพราะความไม่รู้ตามเป็นจริงนั่นเองนี่เราควรศึกษาให้รู้จักจิตใจของเรามันเป็นอย่างหนึ่งความจริงเป็นอย่างหนึ่งบางทีของที่ไม่ดีใจเราก็เห็นว่าดีกันบางทีของนั้นดีใจเห็นว่าไม่ดีกันบางทีเห็นว่านี่ถูกธรรมะนั่นไม่ถูกกันหลายอย่างสารพัดนี่ฉะนั้นจึงจะให้ภาวนาจะต้องพิจารณาให้รู้จักถ้าไม่รู้จักอย่างนั้นมันก็เหมือนปลาไปกินเบ็ดตอนเห็นนั้นมันไม่กินเบ็ดดอกมันกินเหยื่อแต่เรามันไม่รู้จักมันไม่ไปถูกเบ็ดเขาเลยทุกข์ดังนั้นจึงต้องการอดทนรักษาศีลอดทนมานั่งสมาธิอดทนมานั่งกรรมฐานเพื่อให้จิตมันเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาแล้วมันก็สว่างมันมองไปเห็นที่นั้นมันผิดที่นั้นมันถูกที่นั้นเสียหายที่นั้นไม่เสียหายที่นั้นเป็นประโยชน์ที่นั้นไม่เป็นประโยชน์มันก็เกิดเป็นประโยชน์ต่อมาเลยแล้วเพราะนั้นชีวิตของเราเป็นอยู่ในความเห็นชอบเป็นนั้นก็เป็นชีวิตที่ถูกต้องเป็นชีวิตที่มีความสุขเป็นชีวิตที่สบายไม่เหมือนชีวิตของคนที่ไม่ได้เรื่องดังนั้นพระพุทธเจ้าจะเตรียมตัวไว้ท่านเตรียมตัวไว้ท่านสอนไว้ว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่คือท่านให้สนใจในตัวของเจ้าของว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่หมายความว่าวันคืนมันล่วงไปนั้นบัดนี้เราทำความชั่วอยู่หรือทำความดีอยู่เราทำความถูกอยู่หรือเราทำความผิดอยู่อะไรไหมท่านสอนอะไรหมดสงสัยก็จะไปหมดทุกข์อย่างนั้นอาตมาจะขอโยมทั้งหลายนั่นน่ะบางคนก็ยังไม่เคยรู้จักบางสิ่งบางอย่างคนที่ไม่รู้จักนี้ก็ไม่รู้จักจะทำนะอาตมาเหมือนกันไม่รู้จักถ้าไม่รู้จักก็ไม่รู้จักจะทำเหมือนกันอย่างอยู่เมืองไทยมาเมืองดอนเนี่ยไม่รู้ภาษาอังกฤษก็พูดไม่ได้
ไม่ได้เรื่องนี่เดี๋ยวคนไม่รู้คนไม่รู้จักพูดไม่ได้ที่คนเรายังไม่รู้นั้นก็ไม่รู้จักจะทำไม่รู้จักจะพูดเป็นธรรมดาเรื่องพิธีการพุทธศาสนานี้ก็เหมือนกันมีหลายอย่างเช่นตัวอย่างอาตมาที่มาแสดงธรรมโยมครั้งนี้มาแล้วถึงพระแล้วก็มากราบกราบแล้วก็เป็นวาจาว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาโยมก็คงจะไม่รู้เรื่องกราบแล้วก็กราบอีกบางทีถวายจังหันแล้วก็ให้พรสองกระบะยะทาวาริวหาปูราปริโภเรนติสาสรังเอวามีอย่างนี้เป็นต้นโยมบางคนที่ไม่ได้จักกันนี้ก็พระร้องเพลงก็ได้อันนี้เป็นที่ขอบคุณของโยมญาติโยมทั้งหลายถวายทานและขอบคุณให้มีความดีเย็นเป็นสุขมีความสวัสดีอย่างนี้เป็นต้นความหมายที่เรากราบพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการฉันนั้นพระพุทธเจ้านั้นพระพุทธเจ้านั้นท่านเป็นรูปมีแต่รูปอย่างนี้แต่ไม่ใช่รูปนี้เป็นรูปแทนพระพุทธเจ้าที่ท่านได้สอนให้คนละความชั่วประพฤติความดีที่ให้คนให้เรียนซึ่งกันและกันมาถึงวันนี้ก็ท่านสอนอย่างนั้นเนี่ยถ้าท่านเป็นผู้มีคุณอย่างนั้นเราควรกราบด้วยอ่อนน้อมด้านเมืองไทยถ้าหากว่าเราไปถึงกันมีการว่าอย่างนี้ดีใจมากแต่ว่าเคารพกันอย่างสูงนี่เรียกว่าเป็นปริยาของพุทธศาสนาฉะนั้นที่อาตมามานี้บางทีก็มากราบซะก่อนเป็นที่ระลึกทำให้ใจสบายว่าท่านเป็นผู้มีบุญมีคุณแก่เราจะได้มาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ก็เพราะคำสอนของท่านอย่างนั้นเราจะพึ่งบุญคุณท่านไม่ได้ฉะนั้นจึงกราบท่านแล้วก็ไหว้ท่านไหว้อะไรไหว้ความดีของท่านไหว้ความจริงของท่านไหว้ธรรมะที่ท่านประพฤติปฏิบัติมาแล้วมันถูกต้องเช่นว่าท่านสอนทำดีก็ได้ดีทำชั่วได้ชั่วเหล่านี้เป็นต้นคำสอนที่เป็นวาจาสัตย์อย่างนี้ทุกวันนี้ก็ยังหายไปที่ไหนยังตั้งอยู่ในโลกอันนี้ใครทำดีก็ยังได้ดีอยู่ใครทำชั่วก็ยังได้ชั่วอยู่ตลอดไปวันนี้คำสอนอันนี้เป็นคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของท่านจากใจของท่านคำสอนนี้จึงเป็นประโยชน์ท่านจึงเป็นผู้มีประโยชน์แก่ชาวโลกทั้งหลายด้วยเพราะว่าสอนมนุษย์ทั้งหลายให้ทำที่ถูกต้องให้เทศที่ถูกต้องให้คิดที่ถูกต้องทั้งนั้นฉะนั้นจึงกราบไหว้ท่านเพื่อให้เป็นที่ระลึกเป็นที่พึ่งทางใจของเราสบายมีความหมายอย่างนั้นถ้าเราไม่กราบท่านทุกคนถ้ายังมีชีวิตอยู่ท่านจะบอกว่าอะไรจังคือขอบคุณภาษาไทยเราขอบคุณมีการทำให้เป็นสุดอย่างนั้นมีความหมายอย่างนั้นบางคนจะรำคาญค่อยๆทำไปฝึกไปเรื่อยๆไปทำความเคารพมีเป็นจิตของพุทธศาสนาทุกคนไปเมืองไทยก็เหมือนกันถ้าโยมไปเมืองไทยเหมือนกันไปถึงกันว่าอย่างนี้ดีใจมากขอบคุณมากเรื่องการเคารพคำสอนที่สอนกรรมฐานมีแต่หาครูหาอาจารย์หาที่บริสุทธิ์หาพระที่บริสุทธิ์ว่าพูดอย่างนั้นก็ทำอย่างนั้นจริงเป็นคนที่มักน้อยเป็นคนที่สันโดษเป็นคนที่ปฏิบัติแยกเห็นทุกข์หนีจากทุกข์หนีจากกระแสสงสารแล้วก็เพิ่มกำลังที่คนไปทำมันเชื่อขึ้นมาเรื่องใจถ้าหากเป็นฆราวาสนั้นกันนี่ก็เขาไม่เคยเรื่องใจก็มีรูปก็มีข้าวของเงินทองมีอะไรวุ่นวายอยู่แล้วก็สอนกรรมฐานการเย็นตอนเช้าก็ไปนั่งกินเบียร์ไปทำกินสุรานี่ก็เป็นธรรมดาจะมาเรียนหนังสือจะทำไงแล้วจะต้องเรียนต้องหาครูที่มีความรู้กว่าเราใช่ไหมไปเป็นเรียนการปฏิบัติพุทธศาสนานี่เป็นทางกรรมฐานจะต้องหาคนพูดที่มีกิเลสน้อยเบาบางออกจากพ้นทุกข์จริงๆไม่เป็นสมควรก็ต้องเป็นอย่างนั้น